เมื่อนี้ก็จะมาที่รถผู้ใดว่าแอร์บ่เย็นน้ำยากันยังมีก็มาเบิ่งคลิปนี้ครับที่เห็นแอร์บ่เย็นก็คือมองนี้ครับพี่น้องอันนี้เขามีโก้ถอดได้ทีนะครับจะมีตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างตัวกรองเป็นตัวกรองครับตัวนี้นะครับเอาออกมาเคาะนะครับเอามาเคาะอันนี้ผมเคาะไปแล้วที่ผมเคาะที่ผมมือนั้นผมบอกมากนะโอ้ที่ฝุ่นจากแยงเต็มนี่แหละครับเอาออกมาเคาะใครมีแนวเป่ากระเป๋าเลยเป่าเครื่องปั๊มลมนะครับเป่านี่ผมก็จะเอาไปเคาะจังหน่อยครับมาใส่ไว้ที่เก่าครับข้างล่างนี่อาจจะได้แบบนึงได้ครับถ่ายทำผู้เดียวนะครับนี่นะครับสอดเข้าไว้ที่เก่าถ้าจะเป็นพวกที่ฝุ่นนี่ขึ้นนะครับไปเองสิก็มีตัวนี้ปิดหลายคนหรือว่าแอร์บ่เย็นไปหาสร้างครับเราลองเห็ดตัวนี้ก่อนครับว่าแอร์มันสิเย็นบ่ถ้ายังบ่เย็นเองเราก็ต้องปรึกษาสร้างเลยแล้วครับเพราะว่าผมถอดนี่มื้อนั้นเพราะว่ารถผมมันเสียงดังคลักแอร์ผมนะเพราะว่ามันเป็นใบไม้มันเข่ากดลงเลยให้เก่าโอเคครับแค่นี้นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ